น้ำตาล2 ช้อนนี่2 ช้อนก็ได้นี่ก็พักไว้สักครึ่งชั่วโมงไก่ประมาณครึ่งกิโลแป้งข้าวโพดประมาณ2 1 2ผงฟูครึ่งช้อนชาผงฟูช้อนชานี่น้ำพอประมาณนะคะไม่ให้มันข้นมากเกินสัก3 ช้อนแต่ไม่เยอะดูก่อนแต่ถ้ามันข้นเกินไปก็ใส่น้ำเข้าไปถ้ามันเหลือเกินไปต้องเติมข้าวโพดนิดหน่อยนี่น้ำตาล1 ช้อนแล้วก็ผงปรุงรส1 ช้อนชาก็คนเสร็จแล้วก็ทำหมักตรงนี้มาครึ่งชั่วโมงถ้ามันทอดยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะรอให้มันร้อนแล้วก็ค่อยทอดไปแล้วก็ไฟนี่ค่ะนี่นะชิมก่อนน่าอร่อยว้าวร้อนว้าวอร่อยอร่อยชอบเป็นหนังพูด